วยจังตอนนี้ฉันอยากทำได้เหมือนเธอบ้างมาริลีน มอนโร ศิลปิน แอนดี้ วอร์ฮอล ศิลปินมีความประหลาด มีข้อบกพร่อง และมีคุณสมบัติต่างๆ เหมือนกับมนุษย์ทั้งหลายทั่วๆไป แต่ศิลปินได้รับความรู้สึกที่ไวยิ่งกว่า และมีลักษณะพิเศษส่วนตัวมากกว่า ศิลปินบางคนช่างคิดฝัน บางคนมีอารมณ์ร้าย บางคนตลกโปกฮา บางคนเป็นนักเยาะเย้ยกระทบกระเทียบ บางคนขมขื่นและอิจฉาตาร้อน บางคนเป็นคนเปิดเผย ใช้เงินหมดทุกสตางค์จนเกินรายได้ และบางคนก็งกเงิน ศิลปินเข้าใจยากเนอะใครอ่ะเข้ามาทำอะไร ข้างนอกฝนมันตกก็เลยเข้ามาหลบฝน ภาพสวยดีนะ ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง มันก็สวยดีอ่ะ แต่มันก็มีหลายอันที่ดูแล้วเข้าใจยาก ศิลปะไม่ได้มีไว้ให้เข้าใจ แต่มีไว้ให้รู้สึก ก็ยังรู้สึกงงๆอ่ะ แบบนี้ต้องเปิดใจ ภาพนี้มีชื่อว่าดิน ผมใช้ดินมาระบายแทนสี ดินที่มาจากผืนดินอันแห้งแล้งของภาคอีสาน เพราะว่าอีสานเนี่ยแห้งแล้งมานานนับหลายปีนะพี่นะน้องนี่ไม่ใช่เรื่องโกหก รู้สึกไหม ภาพนี้มีชื่อว่าน้ำที่ระเหยขึ้นไปกลายเป็นเมฆแล้วก็กลั่นตัวออกมาเป็นฝนที่ให้ชีวิต คุณดูแล้วรู้สึกไหม ไม่รู้สึก ฟ้าในเดือนฝนช่ำคงนึกขำต่อคำสัญญา ฝนหล่นเทล่วงมา สายลมพัดพาผ้าแสลงใจ เหนื่อยไหมถามจริงศิลปะคืออะไรศิลปะคือการทำงานที่เกิดจากความรัก ความศรัทธา ความมุ่งมั่น และประสบการณ์ และหลอมรวมออกมาเป็นพลังขับเคลื่อนจิตวิญญาณของมนุษย์ในทางสุนทรียภาพ ศ
ศิลปะคือความรักปรากฏรูป